สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูกาแฟเดอร์ตี้ค่ะเริ่มต้นก็มาเตรียมนมกันก่อนเลยนะคะวันนี้เราจะทำเป็นเดอร์ตี้ที่มีกลิ่นวานิลานะคะใส่นมไปเลยค่ะ100 ml นะคะการจะทำเมนูเดอร์ตี้ต้องเตรียมนมไว้ก่อนนะคะแล้วก็ใส่วิปครีมนะคะเราใช้อันนี้นะใส่วิปครีมไป15นะคะแล้วก็ไซรัป15ค่ะเราใช้วานิลาไซรัปหอม จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะแล้วก็เอานมไปแช่ตู้เย็นให้เซตตัวนะคะประมาณ 20-25 นาทีนะคะโอเคเดี๋ยวเราเอานมไปแช่ก่อนนะตอนนี้ตัวนมของเรานะคะก็เซตตัวแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกาแฟเดอร์ตี้กันเลยนะคะสำลีจะปรับเบอร์บดกาแฟนะคะให้มันละเอียดขึ้นให้มันเวลาสกัดเนี่ยจะได้น้ำมันกาแฟนะคะ2 เบอร์จากที่ใช้ปัจจุบันแล้วก็เดี๋ยวทำการตวงกาแฟเลยนะคะสำลีจะโดสกาแฟอยู่ที่ปริมาณ20 กรัมนะคะแล้วก็เกลี่ยแทมนะคะได้แล้วค่ะเดี๋ยวเราไปสกัดกาแฟกันนะ